เชือกโยมมาตรงดิโยนข้างๆดูโยนข้างๆอ่ะมันจะยุกมันข้างๆมันจะยุกตัวใหญ่อ่ะ จะพื้นเหยียดเตียงขี้จะหวานไม่แตกกินก่อนแล้วพื้นเหมือนวันนั้นน่ะ เอาหวานเลยหวานข้างๆอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขึ้นเอาไว้ยังไงก่อนพี่เอายาขึ้นให้หน่อยไอ้ขี้เรเอาขึ้นมาให้สูงให้หน่อยขึ้นมาข้างบนน้ำมันก็จะลงไปหวานจะเน่าขึ้นแบบไม่ถึงเอายาขี้เรเอาให้แม่ด้วยเอาขึ้นมาข้างบนเน่าได้งมจะต้องงมลงมันลึก มันลึก